จะมาดู element ต่างๆของ FTP นะครับ ACF นะครับ 1.1을 보면 TSF는 다음에 SFP 하에서 통제되는 주체와 객체의 목록, 주체와 객체 각각에 대해 SFP의 적절한 보안 속성 또는 명명된 보안 속성 그룹에 기초하여 객체에 대한 접근 통제 SFP를 강제해야 한다입니다. ครับซึ่งใน element ที่1นะครับก็คือจะเห็นว่า TSF นะครับต้องบังคับใช้ตัว assignment นะครับต่อ object นะครับโดยอิงจากรายการของ subject แล้วก็ object นะครับที่ถูกควบคุมภายใต้ SFP นะครับแล้วก็ security attribute หรือกลุ่ม security attribute ต่างๆ 첫 번째 할당 오퍼레이션은 TSF에 적용해야 하는 접근 통제 SFP 명칭을 명시하도록 요구됩니다. ครับซึ่ง assignment operation แรกนะครับก็จะกำหนดให้ระบุชื่อของ asset control SFP นะครับ 접근 통제 SFP의 명칭과 그 정책의 통제 범위는 앞서 설명드린 FTP 언더바 ACC의 컴포넌트에서 정의됩니다. ครับซึ่งชื่อของ asset control SFP นะครับและขอบเขตของ asset ของ policy นั้นนะครับจะถูกกำหนดไว้ใน component ของ FTP ACC FTP 언더바 ACC .1 또는 .2에서 명세한 명칭과 동일하게 작성하시면 됩니다. ครับก็จะให้ระบุชื่อนะครับเดียวกันนะครับของ ACC.1 แล้วก็ ACC.2 두 번째 할당 오퍼레이션은 규칙을 명세할 때 사용할 통제되는 주체와 객체에 대해서 보안 속성 또는 보안 속성 그룹명을 명세해야 합니다. แล้วก็ assignment operation ที่2นะครับต้องระบุ security attribute แล้วก็กลุ่มของ security attribute ของสำหรับตัว subject แล้วก็ object ที่ถูกควบคุมนะครับ 예시에 따르면 이 속성은 사용자 신원, 주체 신원, 역할, 하루 중에 어떤 시간, 위치, ACL 등으로 작성할 수 있습니다. ก็ตัวอย่าง attribute นะครับดังกล่าวจะเป็น user identity subject แล้วก็ role time แล้วก็ตัวของ attribute ต่างๆ 오퍼레이션 완료의 예시를 살펴보겠습니다. เรามาดูตัว operation ที่สมบูรณ์แล้ว 첫 번째 할당 오퍼레이션에 Role Based Access Control 폴리시를 할당할 수 있습니다. อันแรกเลยเราก็สามารถที่จะ role based นะครับ asset control นะครับ 그리고 두 번째 할당 오퍼레이션에 User Identity, Role, Time of Day, Location 등을 할당할 수 있습니다. แล้วก็ตัวที่2นะครับเราสามารถ assignment เป็น role นะครับ time of day แล้วก็ location 두 번째로 AFC 1.2에서는 TSF는 통제된 주체와 통제된 객체 간의 오퍼레이션을 허용할지 결정하기 위해서 다음과 같은 규칙을 강제해야 한다입니다. ครับต่อไปเป็น AFC 1.2 นะครับ TSF ต้องบังคับใช้กฎเพื่อตัดสิน operation นะครับระหว่าง control subject แล้วก็ control object ที่ได้รับอนุญาต NX에 따르면 이 1.2에서는 통제된 객체상에서 통제된 오퍼레이션을 사용하는 통제된 주체와 객체 사이의 접근을 관리하는 규칙을 명시하도록 권고합니다. ถ้าดูใน NX นะครับก็ได้มีการบังคับนะครับให้มีการตั้งกฎนะครับของการ asset control นะครับ control ตัว object แล้วก็ control subject 이 규칙들은 접근이 허용되거나 거부될 시기를 명시합니다. แล้วก็จะให้ระบุวันเวลาหรือช่วงสถานการณ์นะครับที่ให้ access กับ subject แล้วก็ object 일반적인 접근 통제 기능이나 개별적인 접근 통제 기능을 명시할 수 있습니다. สามารถระบุเป็น general นะครับ asset control function หรือจะเป็น individual asset control function 예시 2를 보면 일반적인 접근 통제 기능으로 퍼미션 비트, 개별 접근 통제 기능으로 ACL을 설명하고 있습니다. ซึ่งก็ถ้าดูตัวอย่างนะครับที่2นะครับก็จะเห็น general access control function นะครับก็จะใช้ permission bit แบบทั่วไป 예시에 대해서 추가 설명을 드리도록 하겠습니다. แล้วก็ดูตัวอย่างเพิ่มนิดหนึ่งนะครับ 이 퍼미션 비트는 유닉스, 리눅스 파일 시스템의 IWX 권한입니다.
ครับซึ่งคำอธิบายเพิ่มเติมของ combination bit นะครับก็คือตัวอย่างสิทธิ์ของ R กับ U X นะครับในระบบไฟล์ของ Unix หรือ Linux นะครับ R read는 읽기거나 W write는 쓰기거나 X execute는 실행 권한입니다. ครับก็ R หรือว่า read นะครับก็คือสิทธิ์ในการอ่านนะครับแล้วก็ U หรือ write นะครับก็คือสิทธิ์การเขียน X หรือ execute นะครับก็คือจะเป็นสิทธิ์การดำเนินการ 이 파일이나 디렉토리에 대해서 오너, 그룹, other에게 각각 권한을 부여하는 방식입니다. เป็นวิธีการให้สิทธิ์นะครับสำหรับไฟล์ของdirectory นะครับให้กับowner group หรือว่าจะเป็น other user ACL의 예시로 윈도우즈 NTFS 파일 시스템의 ACL을 예로 들 수 있습니다. ตัวอย่างของ ACL นะครับในระบบไฟล์Windows NTFS นะ 네, 특정 사용자 또는 그룹에 대해서 읽기, 쓰기, 실행, 삭제, 수정 등 세부 권한을 지정할 수 있습니다. ครับซึ่งสามารถกำหนดสิทธิ์ต่างๆสิทธิต่างๆในหน้าที่ต่างๆรายละเอียดได้เช่น read write แล้วก็ execute แล้วก็ delete modify 예를 들면 사용자 A에게는 읽기만 허용하고 사용자 B에게는 읽기와 쓰기를 모두 허용하고 그룹 C에는 실행을 허용하는 등 세부 권한을 지정할 수 있습니다. ครับเรายกตัวอย่างให้ user A สามารถเฉพาะ read ได้นะครับ user B ให้ read แล้วก็ write นะครับแล้วก็group C นะครับให้อนุญาตให้เป็นการดำเนินการ execute 그러면 1.2 오퍼레이션 완료의 예시를 설명드리도록 하겠습니다. ครับมาดูoperation ที่สมบูรณ์แล้วของ 1.2 주체의 보안 등급이 객체의 보안 등급 이상일 경우 리드를 허용한다. ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า subject นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ security นะครับของ object นะครับให้อนุญาต read ได้ 또는 주체의 역할이 관리자일 경우 데이터베이스 테이블 업데이트를 허용한다. ครับแล้วก็ถ้าหาก role ของ subject นะครับเป็น admin นะครับให้อนุญาตอัปเดตนะครับตารางฐานข้อมูล 또는 주체의 IP 주소가 허용된 범위 내에 있고 접속 시간이 정책에 부합할 경우 접근을 허용한다 등으로 작성할 수 있습니다. ก็หาก IP address ของ subject นะครับอยู่ในช่วงที่อนุญาตนะครับแล้วเวลาการเข้าถึงนะครับก็สอดคล้องกับนโยบายนะครับให้อนุญาตเข้าถึงได้ 세 번째로 ADP ACF .1.3는 TSF는 다음과 같은 추가적인 규칙에 기반하여 객체에 대한 주체의 접근을 명시적으로 인가해야 한다입니다. ต่อไปเป็น FTP ACF 1.3 นะครับ TSF ต้องอนุญาตการเข้าถึงของ object การเข้าถึง object ของ subject นะครับอย่างชัดเจนโดยอิงจากกฎเพิ่มเติมต่อไปนี้นะครับ CC NX에 따르면 PP나 ST 작성자는 이 1.3 항목의 기본 통제 규칙을 건너뛰고 접근을 예외적으로 무조건 허락해주는 이 명시적인 허용 규칙을 추가로 작성할 수 있습니다. ครับแต่ถ้าดูใน NX ก่อนนะครับก็คือจะสามารถใน NX นะครับก็ได้บอกไว้ว่าสามารถที่จะตั้งกฎนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะให้เข้าถึงตัวของ object หรือ subject ได้ 예를 들면 이 시스템 최고 관리자처럼 특별한 권한을 가진 사용자에게는 정책 범위 내의 모든 객체에 대해서 항상 접근을 허용해주는 규칙을 설정할 수 있습니다. ดังนั้นก็สามารถที่จะตั้งกฎนะครับให้อนุญาตเข้าถึงนะครับให้อย่างชัดเจนอย่างให้กับ subject แล้วก็ object ครอบคลุมพวก asset control SSP นะครับ 만약 토에 이런 예외적인 허용 기능이 굳이 필요하지 않다면 이 PPST 작성자는 논이라고 명세하시면 됩니다. ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นต้องมี asset control ต่างๆในทอนะครับผู้ที่เขียนเอกสาร ST ก็สามารถที่จะระบุเป็น non ก็ได้นะครับ 그러면 오퍼레이션 완료의 예를 설명드리겠습니다. มาดูตัวอย่างของแบบสมบูรณ์ของ operation นะ 주체가 시스템 어드미니스트레이터 역할을 보유한 경우 모든 객체에 대한 읽기, 쓰기, 실행 접근을 항상 허용한다라고 작성할 수 있습니다. ถ้าหากว่า subject นะ
นะครับมีโรเป็น system นะครับadmin นะครับให้อนุญาตการเข้าถึง read และ write นะครับแล้วก็execute ต่อ object ทั้งหมดได้ 즉 일반 사용자에게는 보안 등급, 시간, 주소 등의 조건이 적용되지만 관리자의 특권으로 예외적으로 모든 접근을 허용할 수 있습니다. ครับดังนั้นก็หมายความว่าผู้ใช้ทั่วไป user ทั่วไปนะครับสามารถจะใช้เงื่อนไขนะครับเช่น security level time address นะครับแต่สิทธิ์ของ admin นะครับจะเป็นข้อยกเว้นในการอนุญาตการเข้าถึงได้ทั้งหมด 또는 이 명시적인 인가 규칙이 없는 경우 논으로 명세하면 됩니다. เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากไม่มีกฎที่ตั้งกฎอนุญาตนะครับอย่างชัดเจนก็สามารถระบุเป็นนอนได้ 네 번째로 1.4는 앞선 1.3과 반대로 DSF는 다음과 같은 추가적인 규칙에 기반하여 객체에 대한 주체의 접근을 명시적으로 거부해야 한다입니다. ครับซึ่งต่อไปเป็น ACF 1.4 นะครับซึ่ง DSF ต้องปฏิเสธการเข้าถึง Object ของ Subject อย่างชัดเจนนะครับ 이 NX에 따르면 이 PPSD 작성 전은 이 FDP ACF .1.5 항목에 앞서 설명한 기본 접근 통제 규칙에 더불어 접근을 예외적으로 무조건 차단해버리는 규칙을 명시할 수 있습니다. ซึ่งก็ใน Annex นะครับก็จะมีระบุเอาไว้นะครับว่าถ้าหากในหัวข้อ ACF 1.4 นะครับมีการจะสามารถที่จะระบุเพิ่มเติมในการปฏิเสธนะครับการเข้าถึงได้นะครับ 예를 들어서 접근 권한이 영구 박탈된 사용자나 차단된 IP처럼 특정한 조건을 가진 대상이 접근을 시도할 때 규칙 충족 여부와 상관없이 명시적인 거부를 하는 규칙을 작성할 수 있습니다. อาจจะระบุตัวอย่างนะครับก็คือระบุไว้นะครับให้ตั้งค่าเอาไว้ว่าทุก user ที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือ user ที่โดนแบนหรือ IP ที่โดนไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็คือจะสามารถที่จะปิดกั้นนะครับไม่เข้าสู่ access ได้ทันที 만약 이 토에서 이런 무조건적인 명시적 거부 규칙이 필요하지 않다면 빈칸에 논이라고 명세하면 됩니다. แต่ถ้าหากว่าในทอนะครับไม่มีกฎดังกล่าวนะครับก็สามารถระบุเป็นนอนได้ 그럼 오퍼레이션 완료의 예시를 설명드리겠습니다. มาดูใน operation ที่สำเร็จแล้วสมบูรณ์แล้ว 주체의 접근 시도가 허용된 업무 시간 외에 발생한 경우 모든 객체에 대한 접근은 항상 거부된다라고 작성할 수 있습니다. ครับถ้าหากว่าพยายามเข้าถึงของsubject นะเกิดขึ้นนอกเวลาทำงานที่ได้รับอนุญาตการเข้าถึงของ object ทั้งหมดจะถูกปฏิเสธได้ 또 다른 예로 주체의 IP 주소가 블랙리스트에 포함되어 있는 경우 모든 객체에 대한 접근은 항상 거부된다라고도 작성할 수 있습니다. แล้วก็อาจจะอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับถ้าระบุไว้ว่าหาก IP address นะครับของ subject อยู่ใน blacklist นะครับก็การเข้าถึง object ทั้งหมดจะถูกปฏิเสธได้ 명시적인 거부 규칙이 없는 경우 논으로 명시하시면 됩니다. และถ้าหากไม่มีกฎนะครับก็สามารถที่จะระบุเป็นนอนได้ 그럼 다음으로 실제 PP에 어떻게 작성되어 있는지 사례를 살펴보도록 하겠습니다. ดังนั้นมาดูตัวอย่างของ PP ตัวจริงกันนะครับว่าเป็นยังไง 예제는 앞서 설명드린 예제와 같은 Access Control in Operating System PP입니다. ครับก็จะเป็น PP นะครับของ Access Control Integration System นะครับ 여기에서도 첫 번째 어사인먼트는 할당 오퍼레이션을 선택 오퍼레이션으로 변경하였습니다. ครับก็ใน PP นี้ก็ได้เปลี่ยน Assignment Operation เป็น Selection Operation นะครับ 그리고 그 외 대부분의 오퍼레이션은 완료하지 않았습니다. แล้วก็ไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้ทำให้เสร็จสำเร็จนะครับตัว Operation ทั้งหมด 이 PP를 준수한 ST에서는 이 접근 통제 방식으로 강제적 접근 통제와 역할 기반 접근 통제 방식 중 한 가지를 구현하거나 두 가지 모두를 구현할 수 있습니다. ครับก็สามารถที่จะจำกัดนะทอจำกัด Operation ที่สามารถดำเนินการได้นะครับหรืออาจจะเป็นแบบmandatory access control นะครับหรือว่าจะเป็นการให้กำหนดadmin ที่ได้รับอนุญาต 그리고
노트를 통해 추가적인 설명이나 오퍼레이션 작성 지침 등을 명시할 수 있습니다. แล้วก็สามารถกำหนดนะครับนโยบายต่างๆเอาไว้การ operation เอาไว้ได้ผ่านแอปพลิเคชัน Note 예시의 PP에서는 레이블 기반 접근 통제 구현 시의 주의사항에 대해서 서술되어 있습니다. ครับซึ่งก็ในตัวอย่างนะครับก็จะมีการอธิบายตัวอย่างของการเข้าสู่ asset control นะครับ 그리고 이 컴포넌트를 적용할 때 고려해야 하는 매니지먼트와 오딧 관련 내용을 살펴보겠습니다. ครับเราก็จะไปดูนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับ management แล้วก็ audit นะครับของ component นี้ 이 매니지먼트에서 어드미니스트레이터에게 관리할 수 있는 기능을 제공할 경우 이 해당 내용은 FMT 클래스의 SFR로 표현하면 됩니다. ครับถ้าหากว่าฟังก์ชันนี้นะครับให้อนุญาตกับแอดมินนะครับในการเข้าถึงนะครับตัวการ management นะครับก็คือสามารถเพิ่ม SFR ในคลาสของ FMT ได้ 네, 앞서 설명드린 것처럼 can이기 때문에 반드시 구현되어야 하는 사항은 아닙니다. ครับเนื่องจากว่าระบุเป็นคำว่า verb เป็น can นะครับทำให้ไม่จำเป็นต้องนำไปใช้งานเสมอไป 또한 오짓을 고려하여야 하는데 should로 작성되어 있으므로 감사기록 생성은 권고사항이고 감사기록으로 남기지 않을 경우 타당한 근거를 제공하여야 합니다. ครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีต้องพิจารณาตัว audit ด้วยนะครับเนื่องจากเป็น should นะครับจึงเป็น recommend เฉยๆและถ้าหากไม่บันทึกเป็น audit record ต้องให้เหตุผลที่เหมาะสม 예상되는 관리 요구사항으로 명시적인 접근 결정이나 거부 결정에 사용된 속성의 관리가 있습니다. management requirement นะครับที่คาดไว้ก็จะมีตั้งเอาไว้เป็นการจัดการ attribute ที่ใช้ในการตัดสินใจอนุญาตและเข้าถึงหรือปฏิเสธอย่างชัดเจน 그리고 감사 요구사항도 최소 기본 상세로 나누어져 있는데요. ครับใน audit requirement ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีเนื้อหานะครับขั้นต่ำวางไว้ 아래 예시 그림과 같이 최소인 경우 SFP에 의해서 다루어지는 객체에 대한 오퍼레이션의 성공적인 요청을 남기면 됩니다. ครับก็ยกตัวอย่าง audit requirement ของ minimal นะครับคือคำขอที่สำเร็จในการดำเนิน operation ต่อ object ที่ครอบคลุมโดย SFP 기본인 경우 SFP에 의해서 다루어지는 객체에 대한 오퍼레이션을 수행하도록 하는 모든 요청에 대해서 남기면 됩니다. ครับแล้วก็สำหรับตัวของ basic นะครับคือคำขอทั้งหมดที่ดำเนิน operation นะครับต่อobject ที่ครอบคลุมโดย SFP ต้องสร้าง audit record ทั้งกรณีสำเร็จแล้วก็ล้มเหลว 기본인 경우 성공 실패 모두 감사 기록으로 생성해야 합니다. ครับที่สำคัญคือในถ้าเป็น basic นะครับจะต้องมีการaudit record ไว้นะครับทั้งสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จล้มเหลว 상세인 경우 접근 확인을 위하여 사용된 특정 보안 속성까지 감사 기록으로 생성해야 합니다. ครับถ้าในเนื้อหาของถ้าเป็นดีเทลนะครับก็ต้องมี security attribute เฉพาะที่ใช้เพื่อตรวจสอบการเข้าถึงทั้งหมด 저희가 그 이번 교육에서 FDP 클래스랑 FPT 클래스를 자세하게 설명해 드리는 이유는 평가 기관이나 인증 기관에서 그 리모트 사이닝 외에 다른 제품들의 PP를 개발할 수도 있잖아요. 그때 많이 사용되는 SFR이라서 설명을 드리는 거거든요. ครับซึ่งFTP แล้วก็ FTP ของเราที่วันนี้เรามาอธิบายกันเนี่ยก็เป็นเพราะว่านอกเหนือจาก Remote Signing นะครับใน PP ครั้งนี้อาจจะมีการพัฒนาตัว PP ตัวอื่นๆที่สามารถใช้ตัวคลาสของพวกนี้นะครับได้ 저희가 전에 PP 개발할 때도 저희가 보통 PP에서 이제 보호해야 되는 SS를 정의를 할 때 SS의 제일 중요한 게 유저 데이터가 들어가 있었고요. ครับซึ่งตอนที่เราทำ PP ตัวที่เราทำขึ้นมาด้วยกันนะครับก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็น user data 그다음에 또 하나가 그 토우의 보안 기능 자체가 보호되어야만 다른 유저 데이터를 보호할 수 있기 때문에 TSF 데이터나 TSF 자체를 보호해야 되는 SS로 포함했었어요. ครับแล้วก็ตัวฟังก์ชันต่างๆ security function ของ Tor ที่สำคัญก็คือจะต้องเก็บรักษาตัวของ data ของ TSF data ต่างๆเอาไว้ด้วย 그
그래서 뭐 방화벽 제품이던 방화벽 제품, IPS 제품, 뭐 여러 가지 다양한 보안 제품들의 PP에서 보시면 FDP 클래스는 꼭 들어가 있어요. ครับเพราะว่าตรงไม่ว่าจะเป็นไฟวอลหรือเกี่ยวกับตัวเกี่ยวกับการสร้างตัวความปลอดภัยมากขึ้นเนี่ยเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีคลาสของ FTP ทั้งหมด 그래서 평가기관에서 평가를 하실 때 아까 말씀드린 것처럼 PP를 개발하실 수도 있고 ST를 평가하실 수도 있기 때문에 특정한 보안 솔루션의 주요 기능에 해당되는 SFR이 뭔지를 뭔가 뽑아내실 수 있으셔야 되는 거예요. ครับซึ่งเราก็อาจจะต้องนำตัวของ FTP ตรงนี้มาใช้เป็นนะครับซึ่งเราจะต้องเข้าใจเพื่อที่จะอาจจะเป็นการพัฒนาตัว PP หรือจะในวันข้างหน้าจะเป็นการประเมิน ST ก็ตาม 네, 방화벽 기능이면 파이어월 제품이면 FDP ACC를 가져올지 아니면 FDP IFC를 가져올지 평가자가 아셔야 되는 거잖아요. ดังนั้นผู้ประเมินอาจจะต้องทราบนะครับว่าถ้าเกิดว่าอย่างเช่นเป็นโปรดักต์ของ Firewall นะครับซึ่งเราจะใช้ตัวfamily ของ FTP ACC หรือจะเป็น FTP IFC นะครับเราจะใช้ตัวไหนดี 그리고 각 벤더별로 똑같은 파이어월이라고 하더라도 뭔가 벤더별로 뭔가 구현한 패킷 필터링 기능이 다를 수 있기 때문에 그러면 그거에 따라서 이 안에 들어가 있는 FDP, ACF에 들어가 있는 뭔가 규칙, 룰을 어떻게 작성해야 되는지를 평가자가 알고 있어야 돼요. แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น vendor firewall ที่อาจจะเป็น firewall เหมือนกันแต่ vendor ที่ต่างกันเขาก็จะมีการ develop ที่แตกต่างกันไปดังนั้นเนี่ยวิธีการใช้คลาสต่างๆของตัว ACC หรือว่าจะเป็นตัวของ FTP ต่างๆเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไป 그래서 제가 설명을 드리는데 중간에 뭔가 이 제품에 대해서 이 SFR을 어떻게 적용해야 될지 궁금하다라고 하면 중간중간 계속 질문을 주시는 게 좋고요. ครับซึ่งถ้าในช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีจุดไหนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจก็อาจจะสอบถามได้นะครับจะได้เพื่อให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น 그래서 저희가 ACC랑 ACF를 이미 다 한번 설명을 드렸던 컴포넌트잖아요. ซึ่งเป็นคอมโพเนนต์ที่เป็น ACC แล้วก็ ACF เนี่ยน่าจะเคยมีพูดถึงกันไปแล้วนะครับ 중간중간 설명할 때 궁금한 거 있거나 아니면 실제 보안 솔루션에서 어떻게 적용해야 될지 궁금한 게 있으면 좀 질문을 주시면 좋을 것 같아요. ครับก็ระหว่างที่มีการอธิบายตรงนี้นะครับก็ถ้ามีคำถามตรงไหนก็สอบถามได้เลยนะครับ 그리고 지금 설명드렸던 ACC랑 ACF가 두 개가 서로 디펜던시가 있는 컴포넌트였잖아요. ซึ่ง ACC กับ ACF มันจะเป็นคอมโพเนนต์ที่มี dependency กันนะครับ 기억나시죠? จำได้ไหมครับจำได้ไหม 그래서 정리를 해드리면 FDP, ACC 같은 경우에는 액세스 컨트롤을 적용하는 서브젝트, 오브젝트, 오퍼레이션에 대해서 정의를 하는 거고요. ครับซึ่ง FTP นะครับ ACC นะครับก็คือจะเป็นตัวที่มีการใช้ subject object นะครับมา operation นะครับ FDP, ACF는 서브젝트가 오브젝트로 오퍼레이션을 할 때 어떤 룰에 의해서 allow 할 거냐, deny 할 거냐에 대한 구체적인 룰을 작성하는 거예요. ครับแต่ว่าถ้าเป็น ACF นะครับก็จะเป็นเหมือนตัวที่เลือกนะครับว่า subject นะครับจะเป็นตัวกระทำกับobject นะครับแล้วก็ให้เลือกว่าจะ access อนุญาตหรือว่า deny นะครับ 네, 그래서 ACF 1.1 엘리먼트에서는 서브젝트의 어떤 시큐리티 오브젝티브를 볼지, 오브젝트의 어떤 시큐리티 오브젝티브를 볼지, 어떤 오퍼레이션을 적용할지에 대해서 좀 더 상세한 규칙에 적용할 수 있는 시큐리티 어트리뷰트를 명세를 하는 게 주 목적인 거고요. ครับดังนั้น ACF.1 แล้วก็ .1 นะครับก็จะเหมือนเป็นตัวที่สามารถที่จะอธิบายได้ละเอียดมากขึ้นว่าเราจะมีการเพิ่มฟังก์ชันตรงของ subject หรือ object นะครับแล้วก็ให้ access ตรงไหนนะครับ ACF 1.2는 그래서 그 서브젝트와 오브젝트의 시큐리티 어트리뷰트를 적용을 해서 어떤 상황에서 allow 할 거냐, 어떤 상황에서 deny 할 거냐에 대한 구체적인 룰을 쭉 작성하는 거라고 보시면 돼요. ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ACF.2 นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นนิยามสถานการณ์ต่างๆนะครับก็คือจะให้ access นะครับอนุญาตแล้วก็ deny เนี่ยเมื่อไหร่นะครับ 1.3은 앞에 1.2에 있는 규칙을 적용하지 않고 무조건 허용할 만한 화이트 리스트를 작성하는 거예요. 화이트 리스트 룰을 작성한다고 보시면 돼요. ครับแล้วก็ ACF.3 นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็น white list ก็คือจะให้ access นะครับโดยให้ผ่านให้อนุญาตทั้งหมดนะครับก็คือจะสร้างกฎที่ให้ผ่านทั้งหมด 네,
그래서 만약에 이제 1.2에서 서브젝트의 레이블이랑 오브젝트의 레이블을 비교해서 레이블이 같으면 언로우한다라는 룰을 작성을 하는 건데요. ครับถ้าเป็น .2 ก็คือจะเป็นการสร้างกฎนะครับแล้วก็คือ subject แล้วก็ object จะให้สถานการณ์นี้นั้นนะครับสร้างกฎเอาไว้ว่าจะให้ allow หรือ deny นะครับ 1.3에서는 서브젝트가 만약에 시스템 어드미니스트레이터다라고 하면 오브젝트가 뭔지 레이블이나 서브젝트 레이블 확인하지 않고 무조건 언로우하는 거예요. ครับแต่ถ้า 1.3 นะครับถ้าเกิดว่าเห็นยืนยันตัวตนแล้วว่าเป็นแอดมินนะครับก็สามารถเหมือนสร้างกฎเอาไว้ก็คือให้ allow ทั้งหมดนะครับ 그리고 1.4 같은 경우 ACF 1.4 같은 경우에는 1.2의 규칙을 적용하지 않고 완전히 접근을 차단하는 블랙리스트에 해당되는 룰을 작성한다고 보시면 돼요. ครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัว .4 นะครับก็คือจะเป็นเหมือนการเขียน blacklist นะครับก็จะไม่ได้ไปสนใจกับตัวของ .2 ที่เราไปตั้งกฎเอาไว้นะครับก็คือจะเป็น blacklist ทั้งหมด 예를 들어서 A라는 서브젝트가 자기한테 허용되지 않은 파일에 계속 라이트 오퍼레이션을 10번 정도 시도를 했어요. ครับยกตัวอย่างถ้ามีผู้ใช้นะครับ A เขามีการoperation นะครับในการที่เขาจะไปแก้ไขหรือไปเขียนหรือไป write เขา 그러면 이 서브젝트인 A라는 사람을 블랙리스트에 올려서 얘가 24시간 동안 어떠한 파일에도 접근하지 않도록 규칙을 정하는 거예요. ผู้ใช้หรือ subject A นี้เขาก็จะสามารถที่จะไปตั้งค่าเอาไว้เป็น blacklist ไม่สามารถที่จะมาใช้งานได้เลย 원래는 만약에 블랙리스트에 없으면 A라는 사용자의 레이블이랑 파일에 대한 레이블을 비교해서 같으면 원래 라이트나 리드에 대해서 허용을 했었어야 되는 게 1.2 규칙인데 ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไอตัวของ subject A นี้เขาไม่ได้อยู่ใน blacklist นะครับเขาก็อาจจะไปอยู่ในหัวข้อของACF.2 นะครับที่เขาตั้งกฎเอาไว้อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขามีตัวตนที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้วเขาก็จะให้ allow ได้ A라는 사람이 이미 블랙리스트에 있기 때문에 얘는 1.2에 있는 규칙을 검사하지 않고 24시간 동안 무조건 다 디나이하는 거예요. ครับแต่ถ้าจุด 4 นี้เขามีตัว A เนี่ยเขาไปอยู่ใน blacklist ในจุด 4 แล้วเขาก็จะไม่ได้เข้ากฎกับจุด 2 อะไรสถานการณ์ไหนเขาก็จะไม่อนุญาตนะ 1.1, 1.2, 1.3, 1.4 차이를 아시겠죠? ก็คือมันจะเป็นความแตกต่างของจุด 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 นะครับอันนี้พอเข้าใจไหมครับ 뒤에서 아마 예시 한 번 더 설명해 주실 거예요. แต่น่าจะมีตัวอย่างเพิ่มนะ 네, 그러면 이제 예시와 함께 지금까지 설명드렸던 ADP 언더바 ACC와 ACF를 정리해 보도록 하겠습니다. งั้นมาดูตัวอย่างตัวภาพรวมนะครับของ FTP ACC แล้วก็ ACF นะครับ ADP 언더바 ACC에서는 액세스 컨트롤 SFP를 식별하고 정책 통제하에 서브젝트 오브젝트 오퍼레이션을 정의합니다. ครับซึ่ง ACC นะครับระบุ Asset Control SFP นะครับหรือ Security Function Policy แล้วกำหนด Subject นะครับ Object Operation ภายใต้การควบคุมของ Policy นะครับ 네, 그래서 ADP 언더바 ACC에서는 SFP로 Mandatory Access Control 폴리시를 식별하였고 ครับแล้วก็ใน FTP ACC นะครับระบุ Mandatory Access Control Policy นะครับ 서브젝트로 유저, 오브젝트로 파일을 정의하였습니다. ครับแล้วก็ให้กำหนดให้ User เป็น Subject แล้วก็ File เป็น Object นะครับ 서브젝트가 오브젝트로 수행하는 오퍼레이션을 read, write로 정의하였습니다. แล้วก็กำหนด Operation นะครับที่ Subject ดำเนินการนะครับเป็น Object เป็น Read แล้วก็ Write นะครับ 즉 유저가 파일로 접근 시 read, write 오퍼레이션을 수행할 경우 이 mandatory access control 폴리시가 적용되는 것입니다. ครับก็คือถ้า User เข้าถึงไฟล์นะครับจะดำเนินการนะครับ Read แล้วก็ Write แล้วก็ Write Operation นะครับจะใช้ Mandatory Access Control Policy ADP 언더바 ACF는 ACC에서 정의된 액세스 컨트롤 폴리시를 구현할 수 있는 특정 기능에 대한 규칙을 서술합니다. ครับซึ่งFTP ACF นะฮะอธิบายถึงกฎหรือ rule สำหรับฟังก์ชันเฉพาะที่สามารถนำ Access Control Policy ซึ่งกำหนดใน FTP ACC ไปใช้งานได้
즉 mandatory access control policy를 적용할 때 사용되는 룰을 서술하고 있습니다. นั่นหมายความว่านะครับก็จะเป็นกฎที่ใช้เมื่อใช้ mandatory access control policy 아래 그림과 같이 이 서브젝트인 유저가 오브젝트인 파일의 오퍼레이션을 수행할 경우 이 유저의 시큐리티 어트리뷰츠와 파일의 시큐리티 어트리뷰츠에 따라서 허용하거나 차단할 수 있습니다. ซึ่งก็เอาเหมือนในภาพนะครับก็จะเห็น user นะครับเป็น subject ดำเนิน operation นะครับต่อไฟล์ซึ่งเป็นobject นะครับจะอนุญาตหรือบล็อกตามตัวของ security attribute ของ user หรือ security attribute ของไฟล์นะครับ 네, 유저의 시큐리티 어트리뷰츠는 ID, 레벨, 카테고리이고 ครับก็ security attribute ของ user ก็จะเป็น ID level หรือ category 파일의 시큐리티 어트리뷰츠는 오너, 레벨, 카테고리입니다. แล้วก็ security attribute ของไฟล์คือ owner level แล้วก็ category FDP 언더바 ACF의 첫 번째 룰을 살펴보겠습니다. ครับแล้วก็มาดู FTP ครับ ACF นะครับรูกฎแรกนะครับ 유저가 파일의 리드 오퍼레이션을 요청할 경우 ครับถ้าหากว่า user นะครับเรียกการ read นะ operation read นะครับต่อไฟล์ 유저의 ID와 파일의 오너가 동일해야 합니다. ID และ user ID ของ user และ owner นะครับจะต้องของไฟล์เนี่ยต้องเหมือนกันนะ 그리고 유저의 레벨이 파일의 레벨과 같거나 높아야 합니다. แล้วก็ level ของ user ต้องเท่ากับหรือสูงกว่า level ของไฟล์ 그리고 이 유저의 카테고리가 파일의 카테고리를 포함하는 경우 ครับถ้าหาก category ของ user นะครับครอบคลุม category ของไฟล์ 이 조건이 모두 만족하는 경우 리드 오퍼레이션이 허용됩니다. ครับถ้าเกิดว่าในกรณีตรงตามเงื่อนไขที่ดังกล่าวนะครับก็จะ read operation จะได้รับอนุญาต 그러면 그림과 같이 이 유저 아이디는 어드민이고 레벨은 3이고 카테고리는 AAA BBB입니다. ครับถ้าเกิดว่า user มี ID เป็น admin นะครับแล้วก็ level เป็น 3 แล้วก็ category เป็น AAA BBB 그러면 유저가 파일 1, 파일 2의 리드를 요청 시 허용될까요? 거부될까요? แล้วเมื่อถ้าเกิดว่าuser ร้องขอ read นะครับการอ่านต่อไฟล์ 1 แล้วก็ไฟล์ 2 จะได้รับอนุญาตหรือปฏิเสธครับไฟล์ 1 และไฟล์ 2เขาจะมีนี้หรือเป็น 3 네. ใช่ครับ 그림이랑 똑같아요. ตามภาพนี้นะครับ 네, 정답은 둘 다 리드가 허용됨이 정답입니다. ครับถูกต้องครับก็คือได้ read ได้ทั้งสองนะครับของกรณีตรงนั้น 이유를 말씀드리자면 ครับถ้าดูเหตุผลนิดหนึ่งนะครับ 유저 아이디와 파일 오너가 어드민으로 동일하고 ครับซึ่ง user ID แล้วก็ไฟล์ตัวไฟล์นะครับก็จะมีตัวของ owner มันจะเหมือนกันไฟล์ admin นะครับ 유저 레벨은 3이고 파일 레벨은 각각 3과 2이므로 ครับก็ user level นะครับ3แล้วก็ไฟล์ level อยู่ที่ 2 유저 레벨이 파일 레벨보다 높거나 같습니다. ครับก็ซึ่ง level ของ user นะครับจะสูงหรือเท่ากับนะครับตัวของ level ของไฟล์ 그리고 유저 카테고리가 AAA BBB이므로 파일 1과 파일 2의 카테고리를 모두 포함합니다. ครับแล้วก็ category ของuser แล้วก็ไฟล์นะครับเป็นตัวของ AAA และ BBB ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับตัว category ของไฟล์ 그러면 ACF에 명세된 두 번째 룰을 살펴보겠습니다. ถ้างั้นมาดูในกฎของ ACF นะครับกฎที่ 2 유저가 파일의 라이트 오퍼레이션을 요청하는 경우
ครับถ้าเกิดว่า user นะครับมีการ operation ของตัวไฟล์นะครับ 유저 아이디와 파일 오너가 동일해야 합니다. ครับ user แล้วก็ไฟล์ owner จะต้องเหมือนกันนะครับ 그리고 유저의 레벨과 파일의 레벨이 같아야 하고 user level และไฟล์ level ก็ต้องเหมือนกัน 유저의 카테고리가 파일의 카테고리를 포함하는 경우 라이트 오퍼레이션이 허용됩니다. ครับแล้วก็ตัว category ของตัวของuser แล้วก็ตัวของไฟล์เหมือนกัน 그러면 유저가 파일 1과 파일 2로 라이트 오퍼레이션 요청 시 사용될까요? 거부될까요? ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่า user ต้องขอ write หรือเขียนต่อไฟล์1และไฟล์2จะได้รับอนุญาตหรือปฏิเสธครับ 검토합니다. 왜냐하면 레벨은 동일해야 합니다. 1과 2 모두 거부라고 생각하시나요? 1 และ 2 ก็คือปฏิเสธทั้ง2ฝ่ายเลยนะครับ 하나만 허용하나요? 어떤 파일 1은 허용하시나요? ฝ่ายไหนครับฝ่าย1 네, ฝ่าย1 파일 2는 ฝ่าย2นะครับ NO. 여기 예제에서 FDP ACC에 적혀 있는 내용을 봤을 때 어떤 컴포넌트를 뽑으셔야 돼요? 적용하셔야 돼요? ถ้าดูจากตัวอย่างนี้เราจะต้องใช้คอมโพเนนต์ไหนครับใน ACC ACC .1이 맞을까요? ACC .2가 맞을까요? ACC .1 หรือ .2 ดีครับ 일반적인 OS에서 오퍼레이팅 시스템에서 오퍼레이션이 리드 라이트 두 개만 있는 건 아니에요. ครับพอ operation นะครับมันจะไม่ได้มีแค่ read แล้วก็ write เท่านั้น 리네임도 있고 여러 가지 오퍼레이션들 있잖아요. อาจจะมีพวกเปลี่ยนแปลงนะครับ modify ต่าง 그거를 감안하고 봤을 때 첫 번째 ACC가 ACC .1일까요? ACC .2일까요? ๆถ้าอย่างนั้นเป็น .1 หรือ ACC .1 หรือ 2 ดีครับ it 네 맞습니다. ถูกต้อง 아까 계속 설명드린 것처럼 ACC .1은 전체 오퍼레이션이 아니고 특정한 오퍼레이션 전체 리스트 중에 제가 액세스 컨트롤할 오퍼레이션이 몇 개 정해져 있는 거예요. 한정적인 거예요. ก็อย่างที่อธิบายไปครับ.1 ก็คือจะเป็น operation ที่มีการระบุไว้บางส่วนนะครับก็คือจะเป็น operation ไม่ทั้งหมด 네, 만약에 ACC .2로 하려면 저 오퍼레이션에 all이라고 그냥 되어 있어야 되는 게 맞아요. ถ้าเป็น .2 นะครับตรง operation ตรงนั้นเขาจะเขียนว่า all นะครับ 그리고 저 ACF 옆에 있는 두 가지 룰이 있었잖아요. ครับตรงACF มันจะมีกฎ2กฎนะครับ 저 룰을 어디다 어떤 엘리먼트에 작성하시는 거예요? 1.1, 1.2, 1.3, 1.4 중에 어디에 작성하시는 게 ครับ 맞을까요? แล้วตรงนี้กฎนี้เราจะไประบุไว้ที่ไหนดีครับ .1 .2 .3 .4ACF 1.3인가요? 그 그림 다시 한 번만 그냥 원래대로 띄워주시면. 여기서 보시면 다시 한번 정리하면 FDP ACC에서는 서브젝트가 누군지, 오브젝트가 누군지, 그 다음에 서브젝트가 오브젝트한테 하는 오퍼레이션이 뭔지를 정의하는 스콥에 대한 부분을 정의하고 있어요. ครับตรง ACC ก็จะเห็นว่า Asset Control และ Subject Object แล้วก็ Operation นี้มีอะไรเขาระบุรายละเอียดเอาไว้ 네, 요거에 대한 어떤 저희가 폴리시 이름을 Mandatory Access Control Policy라고 이름을 정해줬어요. ACC에서. ครับใน ACC เราได้ระบุชื่อของตัว Asset Control นี้ไปแล้วว่า Mandatory Asset Control Policy 네, 그리고 ACF에서도 SFP에 대한 거를 Mandatory Access Control Policy라고 똑같이 써주셔야 돼요. ครับแล้วก็ใน ACF เราก็ต้องใช้ชื่อเดิมนะครับก็คือ Mandatory Asset Control Policy 네, 그리고 ACF 1.1에서는 서브젝트의
시큐리티 어트리뷰트가 뭔지, 그다음에 오브젝트의 시큐리티 어트리뷰트가 뭔지를 쓰는 게 1.1이에요. ครับก็ ACF.1 นะครับ .1 นี้เขาจะให้ระบุนะครับนิยามตัวของ security attribute ของ subject แล้วก็ security attribute ของ object นะครับ 여기에서 서브젝트의 시큐리티 어트리뷰트가 뭐예요? 정보가? ตรงนี้ security attribute ของตัวข้อมูลตรงนี้มันคืออะไรนะครับ 그림에 정답 있죠? ในภาพนี้มีคำตอบนะครับ security attribute 큰 소리로 한번 해주세요. ดังๆครับได้เลย หมาย และ ถึง คุณลักษณะข ต อ รง งที่เป็นเลเวลแล้วก็แคตตากรี น่าจะเป็นตัวเนี่ยครับ subject attribute ของ subject คือ 네. ตอบก็ได้ ค่ะ ตอบเลย ก็ไม่ใช่ attribute ทั้ง 3 ตัวเนี่ยเหรอใช่ไหม โชว์บิทเทเดียวอันนี้เลย 네, 맞아요. 그래서 서브젝트는 유저인데 유저의 시큐리티 어트리뷰트로 나는 아이디랑 레벨이랑 카테고리를 쓸 거예요 라고 1.1에서 작성하셔야 되거든요. ครับก็ ACF.1 นะครับ.1 เราก็จะมีการให้เขียนระบุนะครับว่า security attribute ของ subject นั้นคืออะไรก็คือ 3 ตัว ID นะครับ level หรือ category 마찬가지로 이제 ACF 1.1에서 오브젝트의 시큐리티 어트리뷰트도 쓰셔야 돼요. ครับแล้วก็ใน 1.1 ก็เช่นในจุด 1 เหมือนกันนะครับเราก็จะต้องเขียนใน security attribute ของ object เหมือนกัน 오브젝트의 시큐리티 어트리뷰트가 뭐죠? security attribute ของ object นี้คืออะไรครับ 뭘까요? โอนหน้าครับ 원래 레벨 캐테고리 네, 맞아요. 여기 써있잖아요. 파일의 오너 정보, 레벨 정보, 카테고리 정보가 시큐리티 어트리뷰트 ก็จะ 정보예요. เป็น for owner level ของ category ของattribute ของฝ่ายนะครับ 그래서 ACF 1.1에서는 내가 규칙에 적용할 서브젝트와 오브젝트의 시큐리티 어트리뷰트가 뭔지 각각을 작성하는 게 1.1의 목적이에요. 엘리먼트의 목적이에요. ครับก็ element ที่ 1 นะครับก็ACF.1.1 นะครับก็คือให้อธิบายตัวของ security attribute ของ subject แล้วก็ object นะครับ 그리고 ACF 1.2에서는 서브젝트의 시큐리티 어트리뷰트랑 오브젝트의 시큐리티 어트리뷰트를 비교해서 어떨 때 allow 하고 어떨 때 deny 할지 룰을 작성하는 거예요. ครับดังนั้นACF.1.2 นะครับก็จะเป็นช่วงที่ใช้ security attribute ของ subject แล้วก็ object เนี่ยมาเปรียบเทียบนะครับเพื่อที่จะสร้างกฎขึ้นมาว่าเมื่อไหร่จะได้ allow หรือเมื่อไหร่จะได้ deny 그러면 이 두 개를 어디다 적어야 돼요? สองอันนี้ก็คือน่าจะต้องอยู่ที่ข้อไหน 네, 1.2에도 적으시는 거예요. ครับ 1.2 นะครับ 그리고 제가 1.3에서는 블랙리스트였나? 화이트리스트를 작성하는 거라고 했어요. ครับแล้ว 1.3 ก็คือเป็น white list นะครับ 뭐냐면 예를 들어서 오브젝트인 유저의 아이디 정보를 봤더니 시스템 어드미니스트레이터라고 써 있어요. ครับก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าตรง subject ของเรา ID เป็น admin นะครับ 그러면 얘 레벨이나 카테고리 오브젝트의 뭐 오너나 레벨이나 카테고리 정보를 아예 확인하지 않고요. ก็คือจะไม่จะพอเห็นว่าเป็น admin แล้วนะครับก็จะไม่ไปตรวจสอบตรงsecurity attribute ของ object เลยนะครับ 다 허용하는 거예요. ก็คือให้ allow หมดทั้งหมด 그러니까 그 화이트리스트라고 하는 거는 서브젝트의 특정한 시큐리티 어트리뷰트 값만 확인을 하고 나머지 정보 안 보고 무조건 allow 하는 거라고 보시면 돼요. ครับดังนั้นสรุปได้ว่า white list ตรงนี้นะครับก็หมายความว่าตรวจสอบเฉพาะ security attribute ของ subject เท่านั้น 실제로 제품에서 기능이 동작할 때는 1.3에 있는 기능을 먼저 수행하고 거기에 해당되지 않으면 1.2에 있는 규칙을 다시 한번 확인하는 거예요. ครับซึ่งก็เราถ้าเป็นระดับการในการดำเนินการนะครับการทำงานนะครับก็คืออาจจะต้องไปการทำงานของ 1.3 ก่อน แล้วก็ถ้า 1.3 ไม่ผ่านเราก็จะไป 1.2 마찬가지로 반대로 오브젝트의 시큐리티 어트리뷰트를 보고서 결정할 수도 있어요.
ครับแต่ยังไงก็สามารถตั้งค่านะครับแล้วก็จะไปตรวจดูใน 1.2 ก็คือจะไปตรวจเช็คนะครับ security attribute ของ object นะ 예를 들어서 이 서버 제품인데 서버 제품에서 셧다운하는 그러니까 셧다운이라는 것도 이제 하나의 파일로 볼 수는 있잖아요. ครับแล้วก็ถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งมันสามารถชัตดาวน์ทิ้งได้ 셧다운은 아무나 할 수 없기 때문에 다른 거 시큐리티 어트리뷰트 다 보지 말고 그냥 요 아이디 정보만 확인해서 시스템 어드미니스트레이터 아니면 무조건 접근하지 못하도록 할 수도 있어요. ครับก็อย่างชัตดาวน์เขาก็จะมอบหมายหน้าที่ให้กับแอดมินเพียงคนเดียวสามารถที่จะชัตดาวน์เมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปตรวจสอบsecurity attribute ของ object นะ 그리고 아까 설명드렸던 ACF 1.4는 블랙리스트라고 말씀드렸고요. แล้วก็ใน ACF 1.4 ก็จะเป็น blacklist นะครับ 서브젝트인 유저 A라는 게 있는데 얘가 자기한테 허용되지 않은 오브젝트인 파일에다가 10번 계속 리드나 라이트에 대한 오퍼레이션을 계속해서 10번 연속으로 ถ้า subject เป็น A นะครับถ้า A เขามีพยายามที่จะ operation read แล้วก็ write นะครับซ้ำไปซ้ำมานะครับ 그러면 서브젝트의 ID 정보가 A라는 거를 블랙리스트에 올리는 거예요. ครับดังนั้นsubject ID ตรงนี้เราก็จะเอา ID นี้นะครับไปใส่เข้าไปใน blacklist นะครับ 그래서 유저가 뭔가 파일에 접근하려고 왔는데 유저의 ID가 A다라고 하면 얘가 접근하려는 파일이 뭔지 상관없이 무조건 24시간 디나이하겠다라고 블랙리스트를 잡는 거죠. ครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเจอ ID นี้นะครับในการทำ operation ต่างๆเราก็จะบล็อกนะครับไม่ให้เข้าถึงได้โดยที่ไม่ต้องตรวจสอบตัว security attribute ของ object นะครับ 그렇기 때문에 어찌됐든 제품에서도 1.4에 해당되는 블랙리스트를 먼저 체크하고 여기에 해당되지 않아야만 1점 위에 있는 기본 규칙을 확인한다고 보시면 돼요. ครับดังนั้นถ้าเป็นหัวข้อ 1.4 นี้เขาก็จะมีการตรวจสอบblacklist ก็คือหัวข้อ 1.4 ก่อนแล้วถ้าผ่านตรงนี้ก็สามารถที่จะไปตรวจสอบตรง 1.2 ต่อได้ 네, 그리고 토우의 기능에 따라서 ACF 1.1이랑 ACF 1.2는 꼭 작성이 돼야 되고요. ครับดังนั้นในขึ้นอยู่กับทอด้วยนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือจะมีข้อ 1.1 และ 1.2 เนี่ยจะจำเป็นจะต้องมีอยู่แล้ว 제품에 따라서 1.3에 해당하는 화이트 리스트나 1.4에 해당하는 블랙리스트가 없는 제품도 있을 수 있어요. ครับแต่เพราะว่าบาง product มันก็อาจจะไม่ได้ระบุตัวของ 1.3 และ 1.4 เอาไว้นะ white list แล้วก็ black list นะ 궁금한 거 있으실까요? มีคำถามไหมครับตรงนี้ 이 그림 가지고 혹시 집에 가셔서 ACF랑 ACC랑 ACF 컨퍼런스 그 오퍼레이션 한번 해서 작성해 보세요. ครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการบ้านได้นะครับก็คือ ACC และ ACF เนี่ยลองไป operation ลองไปเขียนนะครับเอกสารดูก็ได้ 잘 작성되는지 안 되는지 제가 한번 확인해 드릴게요. ก็อาจจะตรวจให้ได้นะครับพรุ่งนี้ 네? 아니 이거 도대체 몇 번째 설명하는 건데. 클났어. 그럼 마지막으로 어쨌든 아까 말씀드렸던 두 번째 퀴즈의 정답은 이 파일 1으로 라이트 요청 시는 허용되고 파일 2로 라이트 요청 시는 거부된다가 정답입니다. ครับก็คำตอบครับจากคำถามที่2เมื่อกี้นะครับก็สรุปว่าไฟล์1นะครับ write ก็สามารถให้ operation ได้แล้วก็ไฟล์2ไม่สามารถให้ operation ได้ 네, 어쨌든 그 이유로는 이 유저 레벨은 3이고 파일 레벨은 각각 3과 2인데요. ครับก็ user level 3ใช่ไหมครับแล้วก็ไฟล์ level เนี่ยมี3แล้วก็2นะ 어쨌든 유저 레벨과 파일 레벨이 같은 파일 1만 읽을 수 있기 때문입니다. ครับเพราะว่ามันต้องเป็น user level level ที่ตรงกันเท่านั้นก็คือจะทำ operation ได้เฉพาะไฟล์1 다음으로는 ICF가 시간 네. IFF 패밀리인데요. 이 부분부터는 내일 이어서 설명드리도록 하겠습니다. ครับก็ต่อไปจะเป็น family ของ FTP IFC แล้วก็ IFF นะครับแต่ส่วนนี้ก็จะขอเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ 네, 그럼 오늘 교육은 여기서 마치도록 하겠습니다. ค
ครับดังนั้นก็ขอจบการอบรมวันนี้เพียงเท่านี้ครับ